ความเสี่ยงน้ำท่วมใหญ่ในระดับอย่างเช่นที่เคยเกิดมหาอุทกภัยอย่างช่วงปี54ก็ตามนะคะหรือว่ากระทั่งน้ำท่วมในพื้นที่สำคัญที่เป็นพื้นที่เศรษฐกิจนะคะซึ่งทำให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจในมูลค่าที่สูงมากค่ะก็ต้องติดตามนะว่ามีโอกาสเกิดฝนแรงที่ไหนนะครับอันนี้คำถามถัดไปก็เฉพาะที่มันตรงไหนนี่แหละครับเป็นตัวที่บอกกันพยากรณ์กันไม่ได้เลยจริงๆนะครับโอกาสอาจจะไม่ซ้ำที่เดิมนะอย่างเช่นว่าพิษณุโลกต้องระวังไหมนะในส่วนของกรุงเทพนะก็ยังมีโอกาสนะครับมีโอกาสเกิดแล้วเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์อะไรเงี้ยนะครับก็มีโอกาสเกิดอยู่นะฮะส่วนภาคอีสานนะภาคอีสานนี่คงต้องดูเรื่องพายุแล้วก็ร่องความกดอากาศต่ำนะครับก็ยังมีผลที่จะทำให้ฝนตกหนักภาวะที่เรียกว่าโลกร้อนนี้ก็จะทำให้เกิดฝนตกเฉพาะที่มากขึ้นนะครับคราวนี้ก็อยู่ที่ว่าถ้าเป็นพายุบวกกันเข้ามาด้วยเนี่ยโอกาสที่จะมีน้ำท่วมหนักนะฮะก็จะเป็นแถวอุบลราชธานียโสธร101นะครับก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดสูงอยู่นะครับมุ่งสู่1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจพวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะปีนี้นะครับถึงแม้ว่า50-50ที่จะเป็นกลางอย่างที่คุณกีตาร์พูดถึงนะครับอย่างที่อาจารย์ระดับนานาชาติเขาพูดถึงอันนั้นก็เป็นส่วนที่เรียกว่าภาวะที่เป็นฝนเรียกว่าปริมาณฝนทั้งฤดูค่อนไปทางปกตินะครับมากนิดหน่อยแล้วปกติแต่การตกหนักเฉพาะที่นะอันนั้นนะครับเป็นส่วนที่เราเองจะพยากรณ์ก็ไม่ได้ด้วยนะพยากรณ์ยากมากนะจะมากระชั้นชิดผมก็ติดตามจากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเอาล่วงหน้าประมาณ2 วันเท่านั้นเองนะครับ2 วันซึ่งปกติถ้าเป็นพายุเรียกว่าพายุอย่างนี้นะมาจากฟิลิปปินส์อันนี้เรารู้ล่วงหน้าอาทิตย์หนึ่งเลยนะครับเราก็จะมองภาพก่อนมันจะเข้าไทยไหมไม่เข้าไทยดีแล้วนะไปเข้าที่เวียดนามแล้วก็ไปที่ลาวนะแต่ว่าก็ยังไม่พ้นแม่สายที่อยู่ตอนบนก็ได้น้ำจากทางพม่ามาท่วมนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนที่ปีนี้ยังต้องเป็นห่วงอยู่นะครับว่าด้วยภาวะที่เรียกว่าฝนในภาพรวมของฤดูฝนก็50-50นะครับว่าจะไม่มากนะครับแต่ว่าการตกเฉพาะที่อันนี้นะฮะเป็นตัวที่เราพยากรณ์ได้ยากมากเลยนะครับค่ะแล้วก็คือการตกเฉพาะที่เนี่ยแม้ว่าจะไม่ใช่ปริมาณน้ำที่ทั่วทั้งพื้นที่ทั้งประเทศสูงแต่การตกเฉพาะที่ก็ทำให้เกิดน้ำท่วมรุนแรงได้เช่นเดียวกันใช่ไหมคะอาจารย์เหมือนกับที่เราเจอระเบิดฝนหรือว่าเรนบอมในแต่ละจุดอย่างเช่นที่เชียงใหม่ในช่วงปีที่ผ่านมาครับใช่ครับก็มีโอกาสเกิดนะครับแต่คราวนี้ถ้าหากว่าการพยากรณ์นะก็ต้องพยายามติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดกรมอุตุนิยมวิทยาเดี๋ยวนี้ก็มีความแม่นยำมากขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ในระดับพื้นที่ก็ลงได้ถึงระดับตำบลนะแต่ยังไม่ได้เผยแพร่ข้อมูลระดับตำบลมานะครับก็ต้องติดตามนะว่ามีโอกาสเกิดฝนแรงที่ไหนนะครับอันนี้เกิดที่ไหนก็ต้องติดตามนะครับเพราะว่าอย่างที่เชียงใหม่เองอย่างที่ผมเรียนบอกล่วงหน้า2 วันเท่านั้นเองนะ2 วันแล้วไม่คิดว่าจะยาวถึงขนาด6 วันแบบนี้นะครับแบบที่เกิดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นการรับมืออะไรต่างๆก็มันไม่ได้เกิดนานแล้วนะที่เชียงใหม่นะครับก็เลยทำให้ความพร้อมยังมีไม่ทั่วถึงนะครับแล้วส่วนหนึ่งนะในหน่วยงานต่างๆที่ช่วยเหลือก็ไปช่วยที่สุโขทัยจากสุโขทัยก็เลื่อนขึ้นไปที่แม่สายก็ยังอยู่ที่แม่สายอยู่แล้วก็อยู่ที่แถวเชียงรายนะครับแล้วก็มาเกิดที่เชียงใหม่นะครับเพราะฉะนั้นความที่ว่าไม่แน่ไม่นอนว่าจะเกิดที่ไหนเนี่ยอันนั้นก็เป็นปัญหาที่2นะครับปัญหาที่1ที่ผมเรียนก็คือว่าเรื่องฝนโดยเฉลี่ยจะไม่มากเป็นปีฝนปกตินะครับแต่สภาวะโลกร้อนนะจะทำให้ภูมิอากาศแปรปรวนที่ทำให้เกิดฝนตกหนักเฉพาะที่คำถามถัดไปก็เฉพาะที่มันตรงไหนนี่แหละครับเป็นตัวที่บอกกันพยากรณ์กันไม่ได้เลยจริงๆนะครับนะ
ก็ เพราะอะไรอาจารย์ทั้งที่เข้าใจว่าเทคโนโลยีการพยากรณ์น่าจะล้ำสมัยขึ้นแต่ว่ากลับไม่สามารถพยากรณ์ได้ว่าฝนจะตกหนักตรงบริเวณจุดไหนใช่ครับก็ยังเป็นเรื่องจุดไหนเนี่ยครับก็ยังมีความไม่แน่ชัดนะครับอย่างที่เรามาเทียบกับพายุฤดูร้อนตอนนี้ก็แล้วกันนะครับพูดถึงว่าช่วงนี้นะถ้าพูดถึงวันที่24-25นะก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในภาคอีสานและภาคตะวันออกนะครับว่าคำว่าภาคอีสานนี่ก็กว้างใหญ่นะฮะมีโอกาสเกิดก็เกิดได้ตั้งแต่อย่างเมื่อวันก่อนเนี่ยมุกดาหารนครพนมอะไรเงี้ยนะครับคราวนี้คนสุรินทร์จะโดนหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่ชัดเจนเพราะว่าภาคตะวันออกก็มีโอกาสสูงนะครับในวันที่25-26นี้นะครับที่จะมีเรียกว่าพายุฤดูร้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วถ้าหากว่าหลังวันที่26ไปจนกระทั่งถึงวันที่6พฤษภานะฮะก็จะไปเกิดเรียกว่ามีโอกาสเกิดในภาคเหนือตอนบนถามว่าภาคเหนือตอนบนคืออะไรนะภาคเหนือตอนบนก็ได้ตั้งแต่เชียงรายพะเยาแพร่น่านเชียงใหม่ลำปางแม่ฮ่องสอนมีโอกาสเกิดหมดเลยครับเพราะฉะนั้นช่วงวันที่26ถึงวันที่6นะครับก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าจะระบุว่าจังหวัดนั้นเลยก็ยังระบุไม่ได้นะครับอันนี้หลังจากนั้นไปหลังจากนั้นไปช่วงต้นพฤษภาคมนะก็ยังมีโอกาสเกิดเรียกว่าพายุลมกันโชกแรงนะพายุฤดูร้อนนะครับแต่ว่าเป็นภาคตะวันออกกับภาคใต้นะครับภาคใต้ก็ยังมีโอกาสเกิดอยู่เรียกว่าความแปรปรวนที่ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดผ่านภาคใต้ตอนนี้ยังมีกำลังไม่แรงมากนักนะครับก็ยังมีโอกาสปะทะกันกับลมตะวันตกเฉียงใต้ที่มาจากทะเลจีนใต้และเวียดนามนะครับเพราะฉะนั้นก็ภาคใต้กับภาคตะวันออกนะฮะต้นเดือนพฤษภาคมยังมีโอกาสที่จะเกิดลมกันโชกแรงอยู่นะครับแต่ตรงไหนนี่เราบอกไม่ได้แน่ชัดพยากรณ์ไม่ได้แน่ชัดเลยนะครับค่ะดังนั้นคือเราก็ยังไม่สามารถตัดความเป็นไปได้ที่จะเกิดความเสี่ยงน้ำท่วมใหญ่ในระดับอย่างเช่นที่เคยเกิดมหาอุทกภัยอย่างช่วงปี54ก็ตามนะคะหรือว่ากระทั่งน้ำท่วมในพื้นที่สำคัญที่เป็นพื้นที่เศรษฐกิจนะคะกรุงเทพมหานครพระนครศรีอยุธยาหรือว่าปริมณฑลซึ่งทำให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจในมูลค่าที่สูงมากค่ะอาจารย์ครับในส่วนหัวเมืองใหญ่นะก็ยังมีโอกาสนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนนะเป็นเรียกว่าโดยภาพรวมทั้งฤดูนะฝนก็จะเป็นปีปกตินะครับแต่ว่าตกเฉพาะหย่อมที่ทำให้เกิดความเสียหายมากในพื้นที่เศรษฐกิจก็อย่างที่เห็นนะฮะเชียงรายเชียงใหม่ก็เกิดมาแล้วยะลาปัตตานีนราธิวาสนะในส่วนของชุมชนเมืองนะครับก็เสียหายมากปีนี้อย่างที่ผมเรียนนะปีที่ผ่านมานะอย่างที่ผมเรียนปี67ก็คือว่าสุโขทัยก็เรียกว่าเฉียดเฉี่ยวก็เกือบจะเสียหายนะครับแต่ว่าไปเสียหายที่สวรรคโลกนะซึ่งเป็นบริเวณชุมชนที่เล็กกว่านะครับปีนี้จะโอกาสเกิดที่ไหนนะมันอาจจะโอกาสอาจจะไม่ซ้ำที่เดิมนะอย่างเช่นว่าพิษณุโลกต้องระวังไหมนะอย่างผมเรียนเมื่อกี้ที่ผ่านรอดมานะไม่ได้เกิดขึ้นปีที่แล้วก็อย่างเช่นแถวอ่างทองอยุธยาอะไรอย่างนี้นะครับก็ไม่มากนะฮะในส่วนของกรุงเทพนะก็ยังมีโอกาสนะครับมีโอกาสเกิดแล้วเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีโอกาสเกิดอยู่นะฮะไปภาคตะวันออกแถบชายทะเลก็จะจุดอ่อนก็ยังอยู่แถวชลบุรีพัทยาแล้วก็ระยองนะครับส่วนภาคอีสานภาคอีสานนี่คงต้องดูเรื่องพายุแล้วก็ร่องความกดอากาศต่ำนะครับก็ยังมีผลที่จะทำให้ฝนตกหนักแล้วก็ภาวะที่เรียกว่าโลกร้อนนี้ก็จะทำให้เกิดฝนตกเฉพาะที่มากขึ้นนะครับคราวนี้ก็อยู่ที่ว่าถ้าเป็นพายุบวกกันเข้ามาด้วยเนี่ยโอกาสที่จะมีน้ำท่วมหนักนะฮะก็จะเป็นแถวอุบลราชธานียโสธร101นะครับก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดสูงอยู่นะครับมุ่งสู่1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ